ตัวแทนแห่งแหล่งอารยธรรมเมโสอเมริกาของชาวมายาบริเวณทวีปอเมริกากลางในปัจจุบันที่คนส่วนใหญ่รู้จักกันก็คือชิเชนอิตซาที่ตั้งของพีระมิดเอลคาสติโลที่ได้รับการยกย่องให้เป็นหนึ่งในสิ่งมหัศจรรย์ของโลกยุคใหม่หรือไม่ก็ติเกาเมืองที่เต็มไปด้วยพีระมิดสูงตระหง่านหลายแห่งคลิปนี้อับดุลไททูบจะพาไปรู้จักกับคาลักมูนอีกหนึ่งในเมืองโบราณสำคัญของชาวมายาที่ได้รับการขนานนามว่าอาณาจักรงูกับความยิ่งใหญ่ของพีระมิดคู่ภาพแกะสลักหินและหน้ากากหยกอันล้ำค่าไปติดตามกันครับรู้ไหมครับสมองของเรามีไขมันเป็นส่วนประกอบหลักและโอเมก้า 3 คือไขมันสำคัญที่ช่วยทั้งเรื่องความจำอารมณ์และการทำงานของสมองโดยรวมแต่น่าเสียดายที่ร่างกายสร้างโอเมก้า 3 เองไม่ได้ต้องได้รับจากอาหารเท่านั้นผมเลยเลือกตัวช่วยง่ายๆอย่างโอเมก้า 3 Norway Daily ครับช่วยเติมเต็มโอเมก้า 3 ที่จำเป็นต่อร่างกายในแต่ละวันได้อย่างสะดวกและมั่นใจศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ clarity.asia/abdulthai YouTube หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับคาลักมูเป็นเมืองโบราณอยู่ในป่าทึบทางตอนใต้ของเมืองกัมเปเซในรัฐยูคาทานของประเทศเม็กซิโกห่างจากชายแดนของประเทศกัวเตมาลาเพียง35 กิโลเมตรเป็นอีกหนึ่งเมืองสำคัญของประวัติศาสตร์เมโสอเมริกาพื้นที่นี้มีหลักฐานการตั้งถิ่นฐานมาตั้งแต่550 ปีก่อนคริสตกาลก่อนจะได้รับการพัฒนาเป็นเมืองของชาวมายาในช่วงปีค.ศ. 250 ถึง 900 และถูกละทิ้งไปในช่วงปีค.ศ. 1000ในช่วงที่รุ่งเรืองถึงขีดสุดคาลักมูลขยายอาณาเขตออกไปได้ไกลกว่า150 กิโลเมตรส่วนที่เป็นเมืองหลักกินพื้นที่รวมมากกว่า 13,000 ตารางกิโลเมตรมีประชากรถึง 1.75 ล้านคนและมีกษัตริย์ปกครองสืบทอดต่อเนื่องรวมประมาณ18 พระองค์คาลักมูลได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกในด้านวัฒนธรรมเมื่อปี 2002 ก่อนที่จะตามมาด้วยมรดกโลกทางธรรมชาติในปี 2014 เพราะป่าโดยรอบอุดมไปด้วยหนองน้ำเป็นที่อาศัยของสัตว์ป่าพื้นเมืองหายากโดยต้นไม้ที่หนาทึบได้ช่วยปกคลุมโบราณสถานให้ยังคงสภาพดั้งเดิมเอาไว้ได้เป็นอย่างดีจึงทำให้ที่นี่เป็นมรดกโลกที่ผสมผสานทั้งด้านวัฒนธรรมและธรรมชาติเข้าด้วยกันหลังจากถูกทิ้งร้างมานานถึง900 ปีคาลักมูลยุคใหม่เพิ่งจะมีการค้นพบและกำหนดให้เป็นแหล่งโบราณคดีเพื่อการศึกษาเมื่อไม่ถึง100 ปีมานี้เองในปี 1931โดยไซรัส แอนลันเดลศาสตราจารย์ด้านพฤกษศาสตร์ชาวอเมริกันผู้หลงไหลในวัฒนธรรมมายาและค้นพบซากของเมืองโบราณถึง16 เมืองด้วยกันรวมถึงคาลักมูลซึ่งเขาเป็นผู้ตั้งชื่อให้ในขณะที่ชาวบ้านในแถบนี้เรียกขานที่นี่ว่าออกสเตตูนหรือศิลา3 แผ่นนัยยะความหมายคือเป็นสัญลักษณ์แทนผู้ปกครองที่ทรงอำนาจ3 คนส่วนชื่อคาลักมูลที่ดรลันเดลตั้งให้เป็นภาษามายาแปลว่าเมืองแห่งพีระมิดคู่เนื่องจากมีพีระมิดขนาดใหญ่2 แห่งที่ตั้งอยู่ใกล้กันโดยพีระมิดที่เรียกกันว่าพีระมิดหลังที่2มีความสูงถึง55 เมตรตั้งอยู่บนฐาน140 ตารางเมตรนับเป็นหนึ่งในพีระมิดที่สูงที่สุดแห่งหนึ่งในอารยธรรมมายาซึ่งเชื่อว่าเกี่ยวข้องกับการสังเกตการดวงดาวท้องฟ้าและการประกอบพิธีกรรมหากมองไปจากบนยอดของพีระมิดหลังที่2นอกจากจะสามารถมองเห็นพีระมิดอีกหลังที่อยู่ใกล้กันแล้วต้นไม้ที่หนาทึบภายในบริเวณพื้นที่หลักของเมืองอาณาเขตประมาณ2 ตารางกิโลเมตรยังมีอาคารโดยรอบอีกกว่า 6,000 หลังซึ่งเป็นทั้งที่อยู่อาศัยศาสนสถานตลาดแหล่งพบปะสังสรรค์เพื่อการประชุมทางการเมืองหรือสันทนาการและยังพบพื้นที่สำหรับกักเก็บน้ำฝนสำหรับบริโภคและทำการเกษตรรวมอยู่ด้วยแม้ดรลันเดลจะค้นพบคาลักมูลตั้งแต่ปี 1931 แต่งานด้านโบราณคดีเพื่อศึกษาเมืองโบราณแห่งนี้เพิ่งจะเริ่มต้นเมื่อปี 1982 มานี้เองที่เมืองโบราณคาลักมูลนี้นักโบราณคดียังค้นพบศิลาจารึก120 แผ่นและการแกะสลักหินตกแต่งภายในอาคารต่างๆที่งดงามและบอกเล่าเรื่องราวของชาวมายารวมไปถึงของมีค่าจำนวนมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งจากภายในพีระมิดหลังที่2ซึ่งเป็นสุสานของกษัตริย์และราชวงศ์ภาพแกะสลักทำให้เราได้รู้จักความสำคัญของผู้ปกครองคาลักมูลที่ได้รับการขนานนามว่าอาณาจักรงูด้วยเพราะใช้รูปงูเป็นตราสัญลักษณ์ทางการเมืองทั้งยังปรากฏอยู่ในภาพแกะสลักและงานฝีมือต่างๆโดยทั่วไป
มีผู้ปกครองที่เรียกขานกันว่าราชาและราชวงศ์แห่งงูที่มีอำนาจอยู่ในบริเวณที่ราบต่ำของอาณาจักรมายาที่พีระมิดหมายเลข 2ยังมีการค้นพบเครื่องประดับจำนวนมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งหน้ากากที่ทำจากหยกซึ่งเป็นธรรมเนียมปฏิบัติของชาวมายาในสมัยโบราณที่ทำขึ้นในรูปแบบชิ้นงานโมเสกมาต่อกันให้เป็นหน้ากากโดยเฉพาะอย่างยิ่งหน้ากากของกษัตริย์คนสำคัญราชาแห่งงูยุคหนุ่มจีจักครักที่มีการนำเปลือกหอยและกระดูกมาเป็นส่วนประกอบร่วมกับหยก57ชิ้นซึ่งการจัดทำหน้ากากในลักษณะนี้เป็นส่วนหนึ่งของพิธีกรรมตามความเชื่อในโลกหลังความตายที่ต้องแสดงให้เห็นถึงความมั่งคั่งและอำนาจของผู้เป็นเจ้าของหน้ากากปัจจุบันของมีค่าทั้งหมดนำไปเก็บรักษาไว้ที่พิพิธภัณฑ์ในเมืองกัมเปเชในยุคคลาสสิกของชาวมายาคือราวค.ศ. 250 ถึง 900เป็นห่วงเวลาที่มีเมืองสำคัญ2เมืองของชาวมายาต่อสู้แย่งชิงอำนาจกันด้วยทั้ง2เมืองนั้นต่างก็เป็นเมืองใหญ่และทรงอิทธิพลที่สุดในขณะนั้นและตั้งอยู่ห่างกันประมาณ100กิโลเมตรคือคาลักมูนในเม็กซิโกและติเกาที่ปัจจุบันอยู่ในประเทศกัวเตมาลาติเกาเป็นศูนย์กลางทางการปกครองที่สำคัญเป็นที่ตั้งของสิ่งก่อสร้างที่สูงที่สุดในอเมริกาก่อนยุคโคลัมบัสนั่นคือวิหารหมายเลข 4ที่สูงถึง70เมตรเก่าแก่และเป็นพี่ใหญ่มาก่อนจนกระทั่งปี562คาลักมูนและเมืองพันธมิตรโดยรอบสามารถเข้าควบคุมติเกาได้สำเร็จปกครองติเกาและเป็นเมืองบริวารอยู่นานถึง130ปีก่อนที่คาลักมูนจะต้องมาพ่ายแพ้ให้กับติเกาในช่วงปี695แม้ในระยะต่อมาคาลักมูนจะพยายามหาพันธมิตรใหม่ๆกับเมืองทางเหนือแต่ก็ไม่สามารถอยู่เหนือติเกาได้อีกสิ้นสุดยุคทองของคาลักมูนที่ค่อยๆเสื่อมอำนาจลงและถูกทิ้งร้างไปก่อนการมาถึงของชาวสเปนและยุโรปอาณาจักรมายาเคยเป็นแหล่งอารยธรรมที่สำคัญที่สุดในดินแดนแถบนี้ทั้งความก้าวหน้าทางการเกษตรการเชี่ยวชาญด้านการคำนวณและดาราศาสตร์ตลอดจนด้านศิลปะและสถาปัตยกรรมในประเทศเม็กซิโกนอกจากชิเชนอิตซาแหล่งประวัติศาสตร์ของชาวมายาที่โด่งดังที่สุดและคาลักมูนที่เรานำเสนอกันในคลิปนี้แล้วยังมีเมืองที่น่าสนใจของชาวมายาอีกหลายแห่งโดยส่วนใหญ่จะมีสัญลักษณ์สำคัญเป็นตัวอักษรภาพที่แกะสลักอยู่บนหินและพีระมิดขนาดใหญ่ที่ดูแข็งแรงยืนหยัดท้าทายยุคสมัยและการเวลาอาทิเมืองปาเลนเกซึ่งเป็นที่ตั้งของ Temple of the Inscription วิหารจารึกที่ฝังศพของกษัตริย์ปากันมหาราชตลอดจนเมืองโอสไมล์ที่โดดเด่นด้วยสถาปัตยกรรมแบบปูอุกอย่างที่พีระมิด of the Magician หรือพีระมิดแห่งผู้ทำนายที่มีลักษณะคล้ายเนินเขาและสร้างจากหินปูนเป็นหลักโบราณสถานในอารยธรรมมายายังพบได้ในประเทศอื่นๆใกล้เคียงอย่างกัวเตมาลาฮอนดูรัสและเบลิสอีกด้วยยังคงมีการค้นพบเมืองมายาโบราณในแถบเม็กซิโกและอเมริกากลางเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องปลายปี 2024 ลุค อัลโทมัสนักศึกษาปริญญาเอกจากมหาวิทยาลัยทูเลนในสหรัฐอเมริกาค้นพบเมืองมายาแห่งใหม่อยู่ทางตอนเหนือของคาลักมูนประมาณ100กิโลเมตรด้วยการใช้เทคโนโลยีที่เรียกว่าไลด้าคือการปล่อยสัญญาณเลเซอร์สำรวจพื้นที่ที่เต็มไปด้วยต้นไม้หนาทึบตรวจวัดระยะและแสงสะท้อนกลับทำให้พบสิ่งปลูกสร้างโดยบังเอิญที่คาดว่าจะมีทั้งพีระมิดสนามกีฬาโรงละครกลางแจ้งและถนนเชื่อมต่อกันบนพื้นที่ประมาณ260ตารางกิโลเมตรและตั้งชื่อเมืองนี้ว่าวาเรเลียนาตามชื่อของบึงน้ำที่ตั้งอยู่ใกล้กันโดยคาดว่าเมืองโบราณแห่งนี้ดำรงอยู่ในช่วงปีค.ศ. 750 ถึง 850และมีประชากรเคยอาศัยอยู่ราว 30,000 ถึง 50,000 คนนักโบราณคดีกำลังเตรียมการขุดค้นในพื้นที่เมืองวาเลเรียนานี้เพิ่มเติมในอนาคตคาดกันว่าเทคโนโลยีไลด้าจะช่วยให้มีการค้นพบเมืองของชาวมายาที่ซุกซ่อนตัวอยู่ใต้ผืนป่าทึบอีกหลายแห่ง